สวัสดีครับพวกเช่าเองอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมีโอกาสได้สั่งเนื่องจากว่ากองอากาศของรถผมนะครับมันค่อนข้างจะเขิดซะจนแบบว่าดำปิตีแล้วนะครับนะเราก็เพิ่งจะต้องเปลี่ยนนะครับนะได้สั่งใน Lazada มานะครับนะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยครับหน้าตาก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับขอเรามาดูนะครับนะเขาก็จะห่อพลาสติกมานี่นะครับงานประมาณนี้เนื้องานนะครับนะตรงนี้นะครับค่อนข้างจะมีความคมนิดนึงนะเวลาจับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับนะตรงนี้คมนะครับไม่เหมือนกับของตัวนี้จะเป็นแบบไม่คมนะแต่ว่าเราไม่ได้ไปถูกมันบ่อยหรอกครับตรงนี้เฉพาะตอนเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับนะต้องจับระวังนิดนึงนะเดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนกันเลยนะครับนี่ครับวิธีการถอดนะครับนะคือตัวนี้มันจะมีทั้งหมด3ตัวล็อกนะครับนะเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนนะอันนี้มีทั้งหมด3ตัวนะครับมีตัวนี้นะฮะโครงง้างขึ้นมาเลยครับนะตัวนี้จะอยู่แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขานิดนึงแล้วตัวนี้อีกตัวหนึ่งงัดลงนะครับงัดลงนะฮะแล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับนะยกขึ้นอย่างนี้เลยนะครับนะของเดิมเขาจะอยู่ลักษณะนี้นะฮะปิดอันนี้ไว้ของเดิมอยู่อย่างนี้นะครับนะเราก็มาเปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่เลยนะครับเรามาดูกันว่ามันลงได้พอดีไหมนะปิด1ตัวแล้ว2ตัวแล้ว3ตัวแล้วนะครับโอเคครับไม่รั่วไม่อะไรแล้วนะครับนะก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนกองนะฮะถ้าของเดิมมันเน่ามากแล้วนะครับนะฮะถ้าอย่างเงี้ยสภาพนี้เป่าไม่ออกแล้วนะครับนะถ้าสภาพที่ยังขาวๆอยู่บ้างยังเป่าได้นะฮะยังไปเป่ากับลมได้นะครับถ้าสภาพนี้มันเป่าไม่ได้แล้วนะครับนะก็ควรจะตัดสินใจเปลี่ยนนะครับฉนวนราคาส่งแล้วนะครับนะไม่เกิน200นะครับนะตัวนี้ถูกครับนะถ้าของโตโยต้านี่ถูกมากนะฮะอะไรทุกอย่างแทบจะราคาประหยัดนะครับพูดง่ายนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ